พุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะโตธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมังยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการิหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปุจยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราภรินิพุตโตปิปัจฉิมาชลตานุกัมปมานาสังอิเมสการิทุกขตาปันนาการะพุเตปฏิกันหันตุอัมหากังเดียคารตังอิทายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวันพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะโตธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิหันธมายังบุตสะบุพภาคณมคารัญเจวะพุทธานุสตินยัญจคารมาสินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโฆปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทโธอะภะคะโตวิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติหันธมายังพุทธาภิโตติงกโรมาสิพุทธวารหันตวรธาติกุณาภิยุโตสุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโตโอเทสิโยสุจนะตังกัมมังวสุโรวันธามหังตมรณังศิรสาชิเนนังพุทโธโยสัพพพานินังสรณังเขมพุทธมังปัฏมานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังดัพพุทธาสหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโรพุทโธนุคัสสะคาทาจะวิคาทาจะเหตัสสะเมพุทธัสสะหังนิยาเตมิสริรัญชีวิตังจิตังวันดันโตหังจริสามิบุตตาเสวะสุโพธิตังนาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเยเตนะสัจจวา
เจนวัฏยังสาธุสาสนิวัฏังเมวันธรรมาเนนยังพุญญังปัสสุตังอิทังสัพเพปิหันตรายามิมเหสุตัสสะเตจัสสะกายเนวาจายวะเจตสาวาพุทเตโกกัมมังปะกะตัมมยายังพุทโธปฏิกันหันตวัจยันตังกาลันตเรสัมวริโตวะพุทเทหันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาสิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกภะคะลิโกเฮปัสสิโกวะปะนะญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโญหิติหันธรรมยังธรรมาภิเกติงกโรมาสิสวาคาตตาภิกขุนโยภวเสนะสยโยโยมาคภากปริยัติวิโมกเพโทธัมโมกุโรกัปปทนาตัทธาริธาริวันธรรมหังตมหรังภรธัมมเมตังธัมโมโยสัพพะนินังสรณังเขมะพุทธมังตัวติยานุสติภานังวันธามิตังสิเรนะหังธัมมาสหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิเกสโรธัมโมดุขัสสะขันตาจะวิทาทาจะเหตัสสะเมธัมมาสหังนิยังเตมิสริรังชีวิตังจิตังวันทันโตหังจริสามิธัมมาเสวะสุธัมมตังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเยเตนะสัจวัจเจนะวัฏยังสาธุสาสนิธัมมังเมวันธรรมาเนนยังพุญญังปัสสุตังอิทังสัพเพปิหันตรายามิมเหสุตัสสะเตจัสสะกายเนวาจายวะเจตสาวาสัทธัมเมกุกัมมังปะกะตัมมยายังธัมโมปฏิกันหันตุวัจยันตังกาลันตเรสัมมริโตวะธัมเมหันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาสิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาริปุริสโยคานิหัตถปุริสพุทธัลลังเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนัญโยภาหุนัญโยดาคินัญโยหันจเลกรณิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสติหันธรรมยังสังฆา
ภิเกติงกโรมาสิสัทธามัจโจสุปฏิปัติคุณาทิโยโทโยธาภิโตอริยบุคลสังฆเสโทศีลานิธรรมภวดาสัยกายจิตโตวันธรรมหังตมริยานกังสุสุทังสังโฆโยสัพพะนินังสรณังเขมพุทธมังตติญาณสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังสังฆาสาสมิทาโสวาสังโฆเมสามิเกสโรสังโฆดุขัสสะภาตาจปิทาตาจหิตาสมิสังฆาสาหังริยาเดวิสริรังจิปิตังจิตังวันดันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเยเตนะสัจวัจเจนะวัฏัญญังสัตตสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังวสุตังอิทังสัพเพปิหันตรายาเมมเหสังตัสสะเตจัสสะกายเยนะวาจายวะเจตสะวะสังเกกุกรรมังปะกะตัมมยายังสังโฆปฏิกันทันตุวัจยันตังกาลันตเรสัมวริตุวะสังเฆหันธามายังสารพันเยนะพุทธมังคลกาทายโยภานามาเสสัมพุทโธทิภาทังเสโทวิสินโนเจวามะจิเมปุณณัญโยบะภะภะเกจังอากัณเยจักขัสสะโพสัรเรบุตโตจดาคินิหาติเยโหภาลิจังปัญจิเมภิจานันโดภายาภิจักวัมปติโมคัลลาโนจะโหตาเรอิสาเนเบจาราโหโล
Page number 33. Hanta mayang khema sarana gamana varde bikagathayo aphanamasehe bahum ve saranang yanti papatani vanani chan aramaruakha cetayani manosa bhayata citan Netang ko saranang khemang netang saranahuntamang netang saranamagama sabbadukha pamucati yo ca buddhan ca dhamman ca sanghan ca saranang gatoan Cattari ariya sajjani samabanyaya pasati Dukkhaṃ dukkha samupadhaṃ dukkha sacchati gamaṃ Ariyaṃ catthaṃ makhaṃ dukkhopasamagaminaṃ Etaṃ ko saranaṃ khemaṃ Etaṃ saranavuttamam Etaṃ saranamagama sabbadukha pamucati Sabbapapa sahakaranam kusalasu pasampadhaṃ Sacita variyo thapanam Etaṃ bhutana sasanam Kante paramang tapojiti nipanang paramang vadanti bhuttam Nai papajito paropakati samano hoti param vihetayanto Anupavado anupagato patimoke ca samvaro Matanyuta ca pattasaming bantam ca sayanasanam Adicite ca ayogo etang buddhana sasanam Sabbe sankhara anicca yatha panyaya passati Athani pindati dukkhe samaggo visuddhiya Sabbe sankhara dukkati yatha panyaya passati Athani pindati dukkhe samaggo visuddhiya Sabbe dhamma anattati yatha panyaya passati Athani pindati dukkhe samaggo visuddhiya Abhagate manuse suye chana paragamino Ahayang itara bhajati ramevanudhavati Echako sammadakkhate dhamme dhammanuvadino Te chana parame santi majjudhayyam sudhotaram Kanhang dhammang vipahaya sukhang bhaveta pandito Okahano kamakam viveke yataduraman Tatara virati vichaya hitawa kameha kinchano Pariyotha payahatanang citta klesehi pandito Esang sambodhiyang kesu samma cittang subhavitang Adhana padine sage anupathaya yerata
Kina Savajuti Manto Te Loke Parini Putati. Go to page 31. Hantamayang Udesana Ditana Gathayo Vanamasihe. Imina Bunya Gamena Upashaya Gurutara. Ajariyo Bhagara Jamada Veda Jayataka Suriyo Chandi Maharaja Gunavandana Ravija Brahma Maharaja Indha Jalokapala Jadivata Yamamita Manusa Chamachata Virika Vija Sabe Sata Sukhi Hontu Punyani Bhagatani Me Sukhancha Dividante Tukhi Pampa Betavo Matang Imina Punya Kamena Imina Hudisena Cha Kipahang Sulabhe Jevadhanu Padhana Chetanang Yesantane hina dhammaya varipanato bhavan Nasandu sabhadayeva yatha shato bhave bhave Ujuchitang saripanya sallekho viryamina Maralabhanduno kasangatunja viryesu me Buddhadi Bhavarvanatho Dhammanatho Varutama Natho Bhajeka Buddho Jasangho Natho Taro Mamang Te Sotamanubhavena Marokasang Labhantumang. Go to page 66. Hantamayang meta paranam karoma sehen Ahang sukhito hovi May I abide in well-being Nidoko hovi In freedom from affliction Avero hovi In freedom from hostility Abhaya vajo hovi In freedom from ill will, Anigo hovi, in freedom from anxiety, Sukhi hatanam pariharami, and may I maintain well-being in myself, Sabbe sata sukhita huntu, may everyone abide in well-being, Avera huntu, in freedom from hostility, Abhaya vaja huntu, in freedom from ill will, Anika huntu, in freedom from anxiety, Sukhi hatanam pariharantu, and may they maintain well-being in themselves, Sabbe sata sabadoka bhavachantu. May everyone, all beings be released from all suffering. Sabbe sata lada sampadito mavigachantu. And may they not be parted from the good fortune they have attained. Sabbe satalam kamma saka kamma dayatha kamma yoni kamma bandhu kamma patisarana. When they act upon intention, all beings are the owner of their action and inherits its results. The future is born from such action, companion to such action, and its results will be their home. Yangam mankari santi kavayanam va papakam va tasathayata bhavisanti. All actions with intention, be they skillful or harmful, of such acts they will be the